วัสดีค่ะกลับเข้าสู่ Ployce Channel นะคะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งในสวนที่บ้านเพราะว่าตอนนี้เริ่ม work from home กันแล้วทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงนกนะคะเสียงไก่ขันแล้วก็เสียงน้องหมาแล้วก็เด็กร้องรวมไปถึงก่อสร้างนิดๆหน่อยๆนะคะถือว่าเป็นแอมเบียนต์นะคะฟังกันสนุกสนานคำๆนะคะใกล้ช่วงปีใหม่แล้วเซ่มีไดอารี่ค่ะมารีวิวอีกแล้วทำไมไดอารี่มันถึงสำคัญน่ะล่ะคะคือเซ่ส่วนตัวรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านไปเร็วเนาะแล้วบางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้างคือถ้าถามว่าเมื่อวานกินอะไรเนี่ยเราต้องนึกนิดนึงนะแต่อาทิตย์ที่แล้วเราไปไหนมาบ้างเราต้องคิดนานอยู่เหมือนกันนะคะไดอารี่เนี่ยมันทำให้เราได้เหมือนกับมองตัวเองย้อนหลังไปมั้งว่าทุกวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้างนะคะที่ไทยเนี่ยไม่ค่อยนิยมไดอารี่ที่เซ่กำลังจะแนะนำเนี่ยค่ะคือไม่ค่อยได้เห็นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเซ่จะขออนุญาตเอามาให้ดูก่อนนะคะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นี่หนามากหนาแบบหนานะคะอันนี้เขาแถวบ้านเรียกพจนานุกรมอันนี้คือไดอารี่10 ปีนะคะแล้วก็อันนี้คือไดอารี่5 ปีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะตัวนี้ค่ะชื่อ Some Lines a Day นะคะเป็น5 year เขาใช้คำว่า memory book เซ่ไปเจอเล่มนี้ที่เยอรมันนะคะตอนนั้นเนี่ยไปเดินร้านหนังสือแล้วก็ของลอยสตัมก็รู้สึกว่ามันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร5 ปีกับ Memory Book คืออะไรนะคะเจอนานมากแล้วอ่ะตั้งแต่ปี2017นะคะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยตอนนั้นเราดูแล้วรู้สึกว่าข้างในมันเป็นยังไงวะแล้วแบบจะขอพี่เขาแกะก็ไม่ได้เนาะเมืองนอกเนาะก็เลยแบบว่าซื้อมาลองแล้วก็ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยคือเขาก็จะเว้นที่ไว้ให้นะคะสำหรับเขียนได้5 ปีอ่ะคือรูปแบบของเวลาโลกอะนะคะปีหนึ่งมี365 วันมันก็จะกลับมาซ้ำกันทุกๆวันที่1 มกราคมอย่างเงี้ยแหละซ้ำเป็นเวลา5 ปีแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างเนี่ยเราก็มาเขียนทับเล่มเดิมๆทุกวันนะคะหน้ามันไม่โฟกัสเว้ยหน้าโฟกัสหรือยังขออภัยในความมือใหม่ของการถ่าย YouTube ด้วยนะคะเอาละเล่าต่อนะคะก็คือตอนที่ไปเจอเล่มนี้ค่ะเราก็ซื้อมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน Amazing มากแล้วเราก็ชอบคอนเซ็ปต์ของมันนะคะหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ปีให้หลังเนี่ยเซ่ก็เริ่มเห็นแนวนี้มากขึ้นนะคะแต่ที่ไทยไม่ค่อยมีขายก็จะไปเห็นที่ฝรั่งเศสนะคะตอนนั้นไปปารีสแล้วก็เห็นมันเริ่มมีแนวคิดเนี้ยเพราะว่ามันคือสมุดจดเล่มเดิมใช่ไหมคะทุกคนคือสมุดมันก็คือสมุดแต่ไอเดียที่เขาใส่ไว้ในสมุดเนี่ยคือแบบมันล้ำอ่ะคือมันเขียนได้5 ปีเล่มเดิมเนี่ยก็น่าจะเป็นถูกก๊อปได้ง่ายๆนะคะก็จะเห็นออกมาเยอะเลยแหละที่ฝรั่งเศสนะคะเขาจะมีขายแล้วก็เขาจะเป็นเหมือนแบบใช้ชื่อคำว่า Dream Journal ที่เหมือนเป็นที่สำหรับจดความฝันนะคะก็เห็นขายเยอะอยู่ความสนุกก็คือแบบเหมือนเราแบบเขียนวันนี้แล้วเราก็จะได้เห็นว่าวันนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราอยู่ที่ไหนเราคิดอะไรเราเฟลเรื่องอะไรบ้างอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นจริงๆเล่มนี้ก็คือของลอยสตัมนะคะทุกวันนี้ยังมีขายอยู่เดี๋ยวเซ่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะในส่วนของไดอารี่10 ปีคือเราคิดว่า5 ปีมันเยอะแล้วใช่ไหมคะเราไปเจอ10 ปีอ่ะของมิโดรินะคะลอยสตัมเนี่ยเป็นแบรนด์เยอรมันนะคะของมิโดริเนี่ยเขาจะเป็นของญี่ปุ่นคือมิโดริเนี่ยเขาทำแบบว่าเครื่องเขียนกระดาษอะค่ะเยอะมากเกิดเราไปห้างบ่อยๆเนี่ยมิโดริเนี่ยจะขายอยู่ตามห้างทั่วไปเลยอะแต่อันนี้เขาไม่ได้วางขายทั่วไปค่ะเพราะว่าราคามันแพงอะมันประมาณเกือบ 2,000 บาทเนี่ยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกชอบคอนเซปต์แล้วก็ชอบแบรนด์มิโดริเพราะว่าเขาเป็นญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นมันจะมีความดีเทลเล็กๆน้อยๆแบบภาพวาดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตัวสันกระดาษก็เป็นรูปแบบกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ละหน้าเนี่ยเขาก็จะเหมือนวาดรูปประตูให้เราเข้าไปสู่แบบปีถัดๆไปนะคะก็เลยซื้อมาทดลองดูค่ะก็อันนี้คือไดอารี่10 ปีนะคะก็ความหนามันก็ประมาณนี้เลยแหละหนามากแล้วก็เล่มก็ส่วนตัวก็กระทัดรัดดีนะคะเนี่ยมันเหมือนพจนานุกรมจริงๆนะแนะนำให้ซื้อแบบไหนแล้วคะอันนี้มันมี2 อันใช่ไหมคะส่วนตัวนะใครที่เพิ่งเริ่มเขียนนะคะแนะนำให้ลองซื้อเดี๋ยวหยุดแป๊บนึงนะคะรวบรวมสมองแป๊บมิโดริเนี่ยเขาจะมี3 แบบค่ะก็คือแบบ3 ปีแบบ5 ปีแล้วก็แบบ10 ปีค่ะแต่ว่าในส่วนของลอยสตัมเนี่ยเขาจะมีแบบเดียวก็คือแบบ5 ปีเลยใครเพิ่งเริ่มเขียนนะก็จะแนะนำให้ซื้อของมิโดริเดี๋ยวเซ่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะคะก็จะมีร้านที่ขายอยู่ตอนนี้ที่ชื่อละมุนอยู่ตรงสยามเราสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะก็เริ่มหายากแล้วคิดว่าแล้วก็หาที่อื่นไม่ค่อยเจอด้วยนะคะปกมันจะเป็นปกผ้าคือสัมผัสเนี่ย
ดีมากเลยนะคะของมิโดริเนี่ยก็แน่นอนค่ะกระดาษของเขาก็จะเป็นอะไรที่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะแต่ส่วนตัวนะคะเซ่ชอบสัมผัสของรอยสตัมมากกว่านะคือถ้ามันไม่ได้ติดว่ามันเขียนได้ตั้ง10 ปีเนี่ยเซ่ชอบของรอยสตัมมากกว่าเพราะว่ารอยสตัมเนี่ยเขาจะมีสัมผัสเป็นแบบมันเป็นหนังที่แบบว่ารู้สึกละมุนรู้สึกจับแล้วมันลื่นมันรู้สึกดีอะค่ะคือมันรู้สึกดียิ่งกว่าแบรนด์มอลสกินอีกมอลสกินนี่เขาก็จะแบบทำลายหนังอย่างเงี้ยค่อนข้างสวยนะคะแต่ว่ารอยสตัมเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยใส่ใจเรื่องดีเทลของพวกผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนมากที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยเขาทำมันออกมาได้ดีจริงๆอันนี้ก็จะเริ่มมีขายมากขึ้นแล้วนะคะเห็นเดอะมอลล์เริ่มเอาเข้ามาเยอะขึ้นมีหลายสีมากขึ้นทีนี้ค่ะข้อแตกต่างสุดๆเลยของ2อันนี้คืออันนี้นะคะเล่มรอยสตัมเนี่ยคือมันสัมผัสดีเนาะที่มันเป็นหนังมันไม่ใช่หนังแท้แต่มันเป็นหนังที่รู้สึกดีมากนะคะกับมิโดริที่มันเป็นผ้าคือมันสวยทั้งคู่แต่ว่าเวลาเราเขียนไดอารี่นะคะมันจะมีอยู่2อย่างที่เราสัมผัสใช่ไหม1ก็คือกระดาษ2ก็คือปากกานะคะเจ๊ก็ลองพยายามหาปากกาหลายๆแท่งเขียนแล้วนะกระดาษมิโดริมันเหมือนเป็นกระดาษที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นปกติอะค่ะมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วดังใช่โอเคอันนี้นะคะคือมิโดริเนี่ยกระดาษของเขามันเหมือนมันบางขึ้นอะแล้วแบบมันลื่นขึ้นเวลากระดาษมันลื่นขึ้นนะคะมันไม่ดูดหมึกอะแล้วมันทำให้ปากกาที่เราเขียนปกติสวยๆหลายๆแท่งอะมันเขียนไม่สวยอะปกติลายมือก็ไม่สวยอยู่แล้วยังจะเขียนไม่สวยอีกอะคือแบบเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเขียนไดอารี่เนี่ยให้มันสวยๆเนาะแต่มันไม่สวยเพราะลายมือเราหรือมันไม่สวยเพราะปากกากันแน่นะคะก็เลยเปลี่ยนปากกาหลายแท่งมากเลยอะสรุปก็คือเป็นที่กระดาษจริงๆเพราะว่าพอความที่กระดาษมันลื่นนะคะมันไม่ดูดหมึกเข้าไปอะมันก็เลยเขียนไปแล้วก็รู้สึกตัวหนังสือมันขาดๆคือมันเป็นดีเทลที่เล็กมากแต่คิดว่ามันสำคัญในการเขียนไดอารี่นะคะแต่ก็ยังจะเลือกใช้เล่มนี้ต่อไปนะคะเพราะว่าเราบันทึกไว้ตั้ง10 ปีแล้วนี่เพิ่งเป็นปีแรกเองอะที่เพิ่งซื้อในขณะเดียวกันรอยสตัมนะคะเขาใช้กระดาษที่เขาใช้เป็นเบสิกอยู่เลยแล้วแบบกระดาษมันดีมากอยู่แล้วนะคะมันจะมีสีที่เป็นเชิงทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันเลยมันเป็นกรีนลีฟที่แบบออกสีอมเหลืองหน่อยดูแล้วแบบอ่านง่ายสบายตาแต่ว่ากระดาษรอยสตัมมันหนาแล้วเขียนลงไปเนี่ยมันสัมผัสมันรู้สึกดีค่ะแล้วก็ปากกาเนี่ยสีมันก็ออกมาแบบเป๊ะปังอย่างที่เราชอบคือมันเขียนดีแล้วก็เขียนสนุกมันเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆมากเลยถ้าเกิดใครชอบแล้วก็อยากจะเลือกซื้อแค่5 ปีเนี่ยนะคะก็แนะนำรอยสตัมมีร้านขายซื้อได้ใน Shopee ของร้านชื่อ Studio 360นะคะเป็นร้านเครื่องเขียนเล็กๆที่น่ารักมากอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเซ่ก็ชอบไปซื้อของเขาใน Shopee คือตอนนี้คือเริ่มออกมารีวิวพวกนี้มากขึ้นเพราะรู้สึกว่าเราเริ่มมีตัวเลือกของไดอารี่ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วก็ไดอารี่หรือว่าปฏิทินสมุดจดพวกนี้มันจะมีหน้าที่ของมันที่มันแตกต่างกันแล้วอย่างตัวเซ่เองที่เป็นคนชอบเขียนแล้วเราก็จะชอบทดลองปากกาชอบทดลองสมุดนะคะก็อยากจะแบบเอาสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้ออะไรมาทดลองนะคะเรารู้แล้วว่ามันไหนมันดีเราก็อยากจะแนะนำต่อให้สำหรับคนที่ชอบคิดชอบเขียนชอบแบบวางแผนแล้วก็ดูตารางตัวเองที่ผ่านมานะคะพูดถึงกิมมิคแล้วเนี่ยเซ่ก็ชอบมากเลยที่จะแบบเห็นมันจะมีอยู่ยุคนึงนะคะที่ทุกคนก็จะเริ่มทำแบบ passion planner ตอนนี้เราก็จะเห็นอย่างของพี่แท็บนะคะ mission to the moon ก็จะมีไดอารี่ที่ไว้จดแบบรายวันทำอะไรมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยของน้องเทมส์นะคะติ้งต่างเขาก็จะมีแนวนั้นเหมือนกันคือแบบทุกคนเริ่มสนุกกับการดีไซน์พื้นที่เดิมๆให้มันสามารถที่จะวางแผนอะไรได้มากขึ้นแต่ว่าไอ้พวกปฏิทิน5 ปีเนี่ยนะคะความ Amazing ของมันคือมันก็คือสมุดหนาๆนี่แหละแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแบ่งไว้เป็น5 ช่องสมมติ5 ปีก็คือ5 ช่องแล้วก็เขียนวันที่กับเดือนส่วนปีอะไรเนี่ยเราก็เอามาใส่เองซึ่งแบบเป็นแนวคิดที่ดีถ้าใครอยากจะผลิตขายหรือผลิตทำเนี่ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่ทำง่ายนะแล้วก็น่าจะราคาถูกด้วยค่ะแต่เพียงแต่ว่าพวกนี้ค่ะมันสุดท้ายมันก็คือขายแบรนด์เนาะแบบเราชอบกระดาษอย่างคนที่ชอบเขียนจริงๆเขาก็ชอบกระดาษดีๆนะคะแล้วก็ด้วยความที่มันเก็บไว้นาน5 ปีแน่10 ปีแน่อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นการเข้าเล่มที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะคะดังนั้นนี่ก็คือทั้งหมดที่เซ่นำมาฝากในวันนี้เผื่อมีใครสนใจที่อยากจะเริ่มวันที่1 มกราแล้วก็เริ่มจดบทแรกของเราเองนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วสมุดเหล่านี้เนี่ยมันจะต่างจากไดอารี่ทั่วไปตรงที่ว่ามันเหมือนกลายเป็นเรื่องราวย่อมๆของเราที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะค่ะในรอบ5 ปี10 ปีเวลาเรากลับมาอ่านอีกทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ของปีที่แล้ว
นี่เราเป็นเรื่องแค่นี้เองเหรอที่เราเสียใจนักเสียใจหนาอะไรเงี้ยคือมันก็แบบเอามาดูแล้วมันก็บันเทิงดีนะคะก็ทั้งหมดเป็นเท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่ในเทปหน้าจะพยายามมาอัปเดตให้ได้บ่อยๆนะคะแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะอย่าลืมใส่หน้ากากผ้าแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเราพบกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะบาย